สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC วัดสุขุสุพลเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ซึ่งมื้อนี้บ่าวสุกมาเมืองปากเซ่เนาะพี่น้องเพื่อมาซื้อหมูกระทะไปเลี้ยงพวกไอ้อากอยแล้วก็ไอ้คำแซงไอ้คำชี้เนาะที่เรามาใช้หน้าซอยเนาะพี่น้องเนาะก็เขามาเวียกในน้อยหนึ่งสิมาซื้อบักทุเรียนนำเนาะพี่น้องแต่ว่าเขายังบ่เห็นบักหมองคายบักทุเรียนเลยเขาใหญ่หมองในเนาะซิงเนาะเอากระบะคำซิงคำติ่งเนาะสวัสดีพี่น้องผักเลยพี่น้องมือนี้มาเมืองปากเซ่เดี๋ยวใส่เบิ่งหอบเด้อนี่พี่น้องเมืองปากเซ่ที่หน้าตลาดดาวเรืองพาเราชูมาตัดสุดเอาพักวัน คนบ่ไฟร้ายเนาะพี่น้องเพราะว่าแกร้ายเดี๋ยวเนาะก็ซ้ำปกติเลยเนาะเขาห้าก็เปิดเมืองหนึ่งนี่พี่น้องเพราะว่าแถวเขตบาซุกมันบ่มีโควิดแล้วเนาะเขากันได้แล้วมีแต่แบบน้ำเขาแขวงจำปาสักยังเหลือแต่นครหลวงเนาะเวียงจันทร์โควิด19วงเวียนเห็นบ่พี่น้องวงเวียนใหญ่เป็นวงเวียนใหญ่หรอวงเวียนนี่ยังวงเวียนปาโลมาโอ้เป็นเห็ดตึกพี่น้องเพิ่นบ่เห็ดสูงนะสิ่งเนาะบางทีฮะเป็นไม้สูงเด้มีกดบ่หอดแต่3สันบ่สูงสุดหอดแต่หาลาวเฮาดินปลาว่างหลายนะท่านอยู่ร้องผาวังจะบอกหมายมีตึกสูงอนุรักษ์แบบเก่าไว้นะโอ้บัดดนไปกูก็อยากมีตึกสูงแล้วบัดมันขับพุ่นแล้วเนาะเพราะว่าพื้นที่เฮายังบ่ทันได้ขับเลยมีแต่อยู่ในเวียงจันทร์เดี๋ยวกันอยู่ตลาดเด้อพี่น้องจักหน่อยเฮาสิเข้าไปซื้อของแล้วก็ตอนนี้บาซุกกับมาฮอดบ้านเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายอยู่ตลาดครับบาซุกซื้อของมาบักหลายมันเนาะมีปลาหมึกกับกุ้งเนาะอย่างละ2โลพี่น้องเลยบ่ได้หลายมั้ยอันนั้นเป็นชิ้นหมู5โลป้าอยู่ตัวขอบใจสปอนเซอร์เด้อขอบคุณสปอนเซอร์จากประเทศไทยจากอ้ายใจดีอยู่ประเทศไทยเนาะที่เพิ่นเลี้ยงขอบคุณหลายๆเพราะว่าที่สิเนาเว้ยมาไกลพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นยังอันนี้น้ำดื่มจริงอันตัวนี้เป็นพักเนาะนี่เป็นเห็ดเข็มนี่ไปเข้าไปไว้ข้างในกันเอาไว้ตู้เย็นอันนี้เขาก็ซอยแล้วเนาะจางเพิ่นซอยสีหมูนะเดี๋ยวแต่อาหารทะเลเขาซื้อเดี๋ยวนี้หน้าเขาก็ยังซ่องให้เนาะว่านนี่ว่าสิแล้วอยู่ไปผ่านน้อยๆไปหากระโมกกันเบิดอยู่ว่าเบิดอยู่เอาโมหันขึ้นไว้ตัวกลางอาหารทะเลให้ดูซะกุ้งกี้เดี๋ยวนี้จะทำอะไรกินพี่โหพี่น้องมันได้ไหมโลนึงเท่าไรสิง70เนาะมันเป็นตัวหน่อยพี่น้องมาหลังปลาหมึกเด้ออีโดเส้นหมูกระทะซื้อยังสิบ่คะไผบ่คะอ่ะเหตุการณ์เหตุตัวนี้โลกทะเลมาทะเลทะเลกินฟรีนะกินฟรีก็ซื้อให้กินนะไปใช้กระเบือนะอันนี้2 โลนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขั้นตอนถัดไปซะพี่น้องเลยน้องพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เรากำลังมึกแล้วก็ซอยพักสีหลังพักเตรียมเนาะเพราะว่าเราชิมเมื่อเตเวทชิมแม่มาหลานสวยกันเนาะพี่น้องอีเมย์ก็เอื่อยกับมาอยู่เนาะเราไปน้องแหงไปอันนั้นเอาอีบ๊อบเปิดแก๊สบ๊อบเป็นเปิดอยู่แล้วใช่อันนี้เบิร์ดสมองใส่เบิร์ดแนวใช่ทำเบิร์ดตัวหนักตัวเนาะใส่เบิร์ดแนวแม่ก็ไม่นี้ตัวนี้ตัวเห่ามันตัวยังแก่ใส่ตัวน้องจะทำยังไงครับเปิดเห็นได้เด้อคุณนิวคุณจอยสองไม่รู้เอาหมอตัวนี้เนาะสวัสดีพี่น้องคน
คนที่ร้อนตลอดเวลานะ นอกจากยามหนาว โอเค จะไปซื้อรถจีบมาปั่นให้เลยจอยไปยังบัดนะเขาจะไปซื้อรถจีบมาปั่น ตองใหญ่อยู่แล้วนะ รถจีบฮะมันก็บ่คักแล้วเนาะต้องเอารถจีบปั๊บตอนนั้นได้ฮะมาปั่นออกกำลังกายเดี๋ยวเขาสิตัดไปตอนกินเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าย่านคลิปยาวเกินไปเนาะหรือว่าข่อยสิข่อยสิถ่ายจังสิแหละก็ถ่ายขึ้นโอ้ยจะได้วะถ่าย2คลิปบ่เพราะว่ามือนี่หันเป็นมือวันเกิดของไอ้คำแสงเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าสุดเลยเดี๋ยวไปซื้อมาเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดวันเกิดไอ้คำแสงเลยเค้กกับบัทันมีนะน่าจะงอกไปซื้อเอาพี่น้องมันถือมาบ่ได้แล้วมันคลองลายได้ อยู่ข้างมากเลย โอ้เป็นตะยานเลยพี่น้องตกตอนแรกมันน่ะเนาะเฮาก็กำลังสิเริ่มกินเนาะมื้อนี้จะของวันเกิด ยังกบแสดงเนาะ วันเกิดในคำแซงเนาะมื้อนี้เนาะ Happy Birthday เนาะขอให้กิ๊กมีกิ๊กหลายๆกับพ่อ ถึงใจจะจิตว่า แสดงบัตรพี่ เนาะเฮาเตรียมแล้วบ่แล้วพี่น้องจังน้อยเฮาก็สิได้นั่งกินฝนกับบ่ฮู้สิตกห้ำเฮาตอนใดเนาะอันฝนตกก็คักอยู่เอาแล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บอกแล้ว อย่าถามน้อยๆไอ้คำชี้มากก่อนยังไปซื้อเค้กมาเปล่าเลยป้าที่โตเขาในเยี่ยนบ่อันนี้นะเนาะเย็นดิมาทานซะอีกสิบ่บีพอดีเด้อบ่ก็ขอบคุณอีฟังไทยแล้วที่เป็นสปอนเซอร์เนาะโอ้ลมแห้งอันนี้พี่น้องเลยได้ยังสิมาดิอย่างเนี่ยอันนี้เขาบอกปิวหรอกเนาะมันไม่มีแนวปิวนะเขานั่งกินกันเลยเขาสิจมไปหันแล้วแต่นั่งอยู่หันแล้วกระทายหูทายยังเนาะแต่เนาะน้องน้อยสื่อเค้กมาเลยเนาะพี่น้องคำแสงวันหนึ่ง แสงมันหน้าป้าปี90เฮ้ยอันนี้จักปีเลยเจ้าฮะ30หรือบ่ ปล่อยเล็กใส่กระตูน ป้าไอ้ก็แสงจะ30 ปีเดี๋ยว31 ปีเดี๋ยวว่าแม่นบ่จะเป็นหมู่ไอ้เจ้าไอ้ฉันนะว่าแล้วว่า90เฮ้ยตกใจเบิด แล้วเกาซูโลกเลย ไปต้องเอิญลูกคำสั่ง ดูว่าสีเท่นี้ ใส่เทียนที่น้อยๆสมองเบลอร์ละมึงฮะ นี่หมดหน้า สมองมันเบลอร์นะน้อย เห็นอยู่อ่ะวัวเลยเปิดไข่เนาะใส่ตามหน้าตาเลย ๆเล่นนี่ได้รับ iPhone เห็นแล้วคุณน้าท่านน่ะก็ย่างเริ่มย่างกินเลยย่างเด้อย่างเด้อ เห็นด้วยแม่ กินโดด คือในใจแล้วกูเด็ดได้จุดได้เลยป่ะ กุศลธรรมากุศลธรรมาวะขี่กาแฟน้อยขี่กาแฟบางในสิงห์ทำติ่งบางในพี่น้อง ตอนกูรับ พอจะโพสต์วิดีโอได้หมดแล้วนี่วิดีโอตัวไหนได้มึงเวทนี่ฮะ โอ้บ่ได้นะผูกลมก่อนให้ร่นสมุกสุกี้ นี่นะจานมันกับบทส บ่ ม ได้ อง ก็บ่ต้องเป้า หันแปลขั้นเจาะหันซิงหันแปลขั้นเจาะตัวไหนมาหันดินี่พอมาเลยพอดีจะกิน ของไฟใหม่เนี่ยคุณมิน พริกในเด้อนี่ไงปัจจัยจะตับอะไรแต่เอาตะเทียนตัวมัน บะจูดอันหนึ่งแล้วก็เอาอันหนึ่งมาใส่ อันนึงแล้วกันปัจจุบัน เนาะพอเป็นพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาครบกันแล้วพี่น้องครบไปแล้วเนี่ยยังหมดเลยเนาะโอ้ยจะเป็นเนาะคนสอนอยู่เพิ่งนะสิถ่ายมันบ่เศร้าหายบ่มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินหมูกระทะ
ตะลองอันนี้เนาะใช้หน้าเหลวอ่า ไม่น่าเละ สาม ยัง คน ไม่เละเอาชนะ สามคนมาซอยใช้หน้าเนาะ แกงโผล่ นี่เดี๋ยวหมูกระทะเป็นเลยมาเนาะเลย ลงมากินบุรีเนี่ยใช่ยัง ตั้งกล่องไว้เลยเนาะดูดีกำแซงข้างหน้าตรงนี้เนาะพี่จะมาไอ้ปล่อยไป ราคาตอนนี้ก็มาครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาใจมาแล้ว สิบบุฮีทานะตายเมื่อของสิบบุฮียาพร้อมหมดแล้ว บางอย่างนะเนาะดีเลยจอยนะ ขอบตา ขอบคุณไอ้ทางฝั่งไส้เนาะสปอนเซอร์เนาะเลี้ยงเขา คุณในร้านเด้อ ขอบคุณในไลน์เด้อ ในร้านเด้อ ผมมีขอบใจ มันต้องมีคำอวยพรตรงไหนคำซีเอาเบิ้ง เอาเพื่อไงครับสิ จะเป็นนั่นส่งมาได้สั่งสบายดีดีกว่าขอบใจอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นเลยไล่เอาเป็นโลกนี่แหละบอกว่าเป็นยังคือกันเนี่ยไล่หนาไล่ใช้ชาจงมัน อย่างมึง กด เนาะ ดันเนี่ยเนาะกูคำบอกบอกออกด้วย ไม่อยากเข้าข่าวเขาเลย แม่ไล่อะไรกุ้งไล่หน่วย ตามหมอเลยน้องพ่อแม่พี่น้องเลยบ่าย 3 บ่าย 4 นั่นแบบหัวได้อันนี้มันจะออกจิตเด้อนี่หัวเอาไปแก้แล้วแบบ แซ่บบ่อยคำสี อีกาหมอขนาด อิ่มเป็นอิ่มเนี่ยเพื่อนวะ เท่าตนสั่งกระเพาะต้องมือ เพื่อนแกนเดี๋ยวฮะเป็นกะมึง อย่าได้กระเพาะซ้ำกระซ้ำนี่ดิเอาแม่ดิเอาแม่นี่กระเพาะจะมาโต เพาะสามสะ เหมาะครับ กระหม้อ ฮัลโหล วันเกิดเพื่อนน้องมือนี้เนาะ ฮัลโหลฮัลโหลเกิดไงครับ เป้าที่เค้กหาขึ้นไปได้สิเป่า ยังลงเนาะ เออ วันนี้เขาเป่าเขากินเนี่ยเขากระเป๋าเขากินของหวานเด้อ พอดีพวกเพิ่นสิเมื่อเลยเนาะเพิ่นจากเมื่อแห้งเพิ่นว่าคิดฮอดน้องลาดบ่จักเด้อนั่นบ่ มาจากก้น ผู้ใดอยากเมื่อก่อนหมู่ คอย เอาแดกปกเป็ดแล้วไปกินในซิงตับมันน่ะมันสุกแต่เพิ่นกูบ่ได้กินตับทำซีให้มักตับมักไข่หลังคุณเนาะเด็กหน่อยเฮากินอยู่ตั้งคุณเนาะเด็กหน่อยเนาะแซ่บอยู่ว่าหาคนเสือแดงฮะ คือเด็กหน่อยเนาะไปนั่งกินเนื้อแต่ว่าผู้ใหญ่เขากินเนื้อไอ้กระแยะให้เด็กหน่อยกินคนเดียว เมื่อกี้บอกอินดี้หามดราม่าเด้อคนหักมาเนี่ยเนาะกินแล้วเนาะจังไห้มันเนาะพี่น้องเนาะเป็นว่าเพิ่นมีคนมาเหม็นตะกี้เพิ่นว่าอีต้นม้าเพิ่นว่าม้านางเบิ่งหั่นนะเอาให้มันกินทีหลังเนาะพี่น้องเพราะว่าคันให้มันกินพร้อมกันกับเฮามันสิบ่นเนาะมันสิบ่เป็นม้าหูมาบ้านนอกเฮาจังสิแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมึงถ้าเซนเฮาก็จิ้มให้มันก่อนเนาะแล้วก็เฮาก็จะก้อยเขาให้มันทีหลัง
บื่อนี่ห้อยอันเฮ็ดไว้ลิ้นโตไปให้นะ ตั้งกล้องไว้ดีกว่า ไปถึงมันเนาะ ใช้ไล่ในน้ำก่อนใช้ที่บ้านมีหลายชุดวัน แล้วเดี๋ยวจะมูเกาะเลย แกงแดง คุณนึกเนาะ ปลาถูกตัวก็ลง ใช้ปลาไม่ขึ้น เบื่อเฮ็ดว่าพี่เขาก็ได้ได้ มันไม่มีแขกที่จะรุ่งเนาะ กินในนะครับโอ้ย ตามจริงเรื่องมันก่อนไปน้องแดง ผมก็ถามว่าตัวอยู่วะตัวนี้วัดเต่าอยู่เขาผัดไม่โดนละโดบ๊อบโดไปใช้เดี๋ยวโดหยุดแล้วว่าจิ๋วผืนนี้เป่าที่เค้กในวันโตแม่จ่าได้หนิพ่อพี่ลูกตามมาจะต้องห้องเพลงไม่ยังเคยไปต้องห้องเพลงวันเดย์เรื่องเพลงโอลิมปิกพวกมันได้ซิวนี่ก็ เพื่อนคุณแล้ว เล็กเก้าเลยนะก่อนใช้ถึงกับแบบใช่ตั้งนั้นปุ่มน้ำเดือดHappy birthday to you เห็นกินได้ได้เนี่ยเป็นกินได้เด้ได้แล้วฮะ อันเด้อมานี่ ของเพลง สีเอาเงี้ยเดี๋ยวซิวนี่ไปทิ้งงานได้เลยห้องแม่แม่ รับก็จะฮะกุศลาทำมาเมื่อวันนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy you Happy birthday โอ้ยห้องบ่เดือก่อนพี่ Happy birthday Happy birthday to you บอลเข้าได้เป็นคนอวยพรเนี่ยเนาะ กิ๊กสองคนกิ๊กสองคน น้องอน้องบี้น้องรัดเจ้าไพ่อะไรเอาพี่น้องตัวมือได้ไหมตัวมือ สุขสันต์วันเกิดเนาะ มันก็หลุดแพทนี่เนาะขอบใจทางเบาสุกอินดีเนาะที่จัดให้เนาะขอบใจเพิ่นได้เนาะอยากส่งมือนี้โอ้พอดี ยังส่งเนาะขายไทยหน้าไทยหน้าซอย เค้กค่ะ หักแป้งแบ่งปันกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินได้เฮียกินได้นะ กินโลดกินโลดบาดให้เด็กหน่อยนี่ตีนี่เด็กหน่อยอย่างนี้เด็กหน่อยเสือแดงกับเด็กหน่อยเสือได้ตัวนั้นถ้าทำหาเค้กแต่หึงเนี่ยได้หนิ ว่ามาเจ้ากับปากมันบอกให้รู้ว่าก่อนเนี่ยอย่างนั้นเด้อ โสดเด้อพ่อแม่พี่น้องโสดเด้อ
รุ่นเขี้ยวหมากปากกระจายเฮ้ยโบราณจูบปากหมากกระจาย โอ้ย เนี่ยนี่ เคินล่ะเคินล่ะ เขินเห็ดจะได้จะสัก ตั้งโดน เพราะว่าโสดเดี๋ยวแล้วเคินมันจะได้คน ว้าวว่าผัวต่างประเทศเนี่ยเอาบ่เอาบ่ เอา เอาบ่ แล้วหน่อยถ้าขึ้นสถานะในเฟซแล้วได้หาว่ามีแฟนแล้วมีมึงก็เอาไปตั้งแล้วคบกับคนอื่นดิก็ยานดังมาจังแม่พุ้ยบานตั้งหลังได้คบกับตอนนั้นแล้ว ดีว่าเอาลูกผีไว้ นั่งที่ยังมัน จอบ เต็ม เลย ไป เดี๋ยวมันนัวได้นำเนี่ยใส่น้ำมันเอาไปผุน ปาร์ตี้ ปากไม่ได้ในปากนี่ปีนเกิน มีขาดนิดนึงเลย เจ้าของวันเกิดแต่ว่าปาร์ต ตะแกซ้องไว้สิโตเจ้าโตป้อ อ่ะเนาะพอพี่น้องสำหรับคลิปห้องกับสมมาภาคขวดนะเนาะขอบคุณ FC ที่ขอมาหับชมจนจบคลิปเด้อขอบคุณนะลายขอบใจเพื่อสุขุสุขคน โอ้ยสาวติ้ว ขอบใจสปอนเซอร์คลิปนี้เนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกินจนแล้วลืมกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกุ้ง2 โลพุ่นเนาะเอ้ยแม่ไม่อยากอีกค่ะกุ้งย่างอยู่ไหนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบอกได้ร้ายเนี่ยได้จะอิ่มเนาะแต่ว่าอีกเนาะ เพราะว่ามันขาดนะขาดยัง จืดกุ้งว่าตั้ง2 โล กุ้งไม่ อยู่ตู้เย็น ตู้เย็นเต็มโอ้ แล้วก็ลืมสนิทให้ไปกินตอนแรกก็ได้ต่อก็ได้ยังกินย่ำได้ก็ได้อันนั้นพวกนี้ดิมันไม่แปลมาอย่างกินนะคำแสงโอ้ ไม่ได้กูเมื่อผมได้กิน ไม่เท่าบุยกิน ว่าสาดีใจเลยเนี่ย ตัวมือใส่กันเดี๋ยวก็เคยตัวมือใส่ กับ กัน หาขาดองก่อน พี่ปีนมาบอกเอาพ่อกีบมันมา มันแมนนักเลงไปเศร้าได้แซว3,000เอ้าแม่3,000 แต่จะพร้อมเลย โอ้กระทำแม่แล้วเนาะ เลยผมเลยมาผมเลย ผมแดงมากเลยผมแดงมากได้ว่าซื้อ ต้องแซง เนี่ย เออ